คืนแห่งการตรัสรู้ผ่านพ้นไปแต่สัจธรรมที่ลึกซึ้งเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจกลับทำให้มหาศาสดาเกิดความลังเลเมื่อผู้รู้แจ้งคิดจะปฏิเสธการสั่งสอนโลกหน้าที่ยิ่งใหญ่จึงตกเป็นของมหาพรหมผู้ปกครองสวรรค์ที่ต้องลงมาคุกเข่าอ้อนวอนนักบวชทั้ง5ที่เคยหันหลังทิ้งไปจะยอมเปิดใจรับฟังธรรมเทศนาครั้งแรกจากชายที่พวกเขามองว่าล้มเหลวหรือไม่และการหมุนกงล้อแห่งธรรมที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้ง3โลกจะยิ่งใหญ่และทรงพลังเพียงใดมารับชมกันต่อกับเรื่องราวท้าพรหมลิขิตและปฐมเทศนาหลังจากการตรัสรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพิจารณาถึงสัจธรรมที่ทรงค้นพบด้วยความประจักษ์แจ้งสัจธรรมนั้นมีความลึกซึ้งและละเอียดอ่อนอย่างยิ่งทวนกระแสกิเลสของชาวโลกที่ลุ่มหลงอยู่ในความอยากพระองค์ทรงดำริว่ามนุษย์ผู้ถูกความโลภและความโกรธครอบงำย่อมยากที่จะทำความเข้าใจในสัจธรรมนี้ได้หากทรงแสดงธรรมออกไปแล้วไม่มีผู้ใดเข้าใจย่อมนำมาซึ่งความเหนื่อยเปล่าและความลำบากทางพระวรกายพระทัยของพระบรมศาสดาจึงโน้มเอียงไปทางความขวนขวายน้อยไม่ปรารถนาที่จะสั่งสอนสัจธรรมให้แก่สรรพสัตว์แต่เมื่อทรงพิจารณาอย่างลึกซึ้งด้วยพระมหากรุณาธิคุณทรงทอดพระเนตรเห็นอุปนิสัยของมนุษย์ที่แตกต่างกันทรงเปรียบเทียบหมู่สรรพสัตว์ดุจดั่งดอกบัว4เหล่าที่เจริญเติบโตอยู่ในสระน้ำอันกว้างใหญ่บางพวกจมมิดอยู่ใต้โคลนตมบางพวกอยู่ใต้น้ำบางพวกปริ่มน้ำและบางพวกเบ่งบานพ้นผิวน้ำพร้อมรับแสงตะวันเมื่อทรงตระหนักว่าบุคคลที่มีกิเลสเบาบางและพร้อมจะเปิดรับรู้แจ้งตามยังมีอยู่พระทัยที่จะสั่งสอนจึงเริ่มก่อตัวขึ้นในขณะที่พระบรมศาสดากำลังลังเลพระทัยท้าวสหัมบดีพรหมผู้เป็นจอมพรหมแห่งสวรรค์ได้รับรู้ถึงความคิดนั้นมหาพรหมตกใจสุดขีดและเปล่งวาจาว่าโลกจะต้องพินาศย่อยยับเป็นแน่หากพระตถาคตไม่ทรงแสดงธรรมท้าวสหัมบดีพรหมพร้อมด้วยหมู่เทวดานับหมื่นจึงรีบเหาะลงมาจากสวรรค์เพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ามหาพรหมปรากฏกายเบื้องหน้าพระพักตร์คุกเข่าลงบนพื้นดินและประนมมือขึ้นด้วยความเคารพอย่างสูงสุดท้าวสหัมบดีพรหมได้กล่าวคำอาราธนาวิงวอนขอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดแสดงธรรมเพื่อช่วยเหลือสัตว์โลกขอพระองค์จงทรงเปิดประตูแห่งความหลุดพ้นเถิดสัตว์ทั้งหลายที่มีดวงตาเห็นธรรมยังมีอยู่ในโลกใบนี้หากพวกเขาไม่ได้ฟังธรรมย่อมพลาดโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่จะหนีรอดจากความทุกข์ไปตลอดกาลคำอาราธนาอันจับใจของมหาพรหมผสานกับพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อสรรพสัตว์ทำให้พระองค์ทรงตัดสินใจเด็ดขาดพระบรมศาสดาทรงรับคำนิมนต์และทรงปฏิญาณที่จะตีแผ่สัจธรรมเพื่อเปิดทางสว่างให้แก่จักรวาลเมื่อตกลงใจที่จะแสดงธรรมพระองค์ได้พิจารณาหาบุคคลแรกที่สมควรจะได้รับฟังความลับแห่งจักรวาลนี้ทรงนึกถึงอดีตอาจารย์ทั้งสองคืออาลารดาบทและอุทกดาบทแต่ก็รับรู้ด้วยญาณว่าทั้งสองเพิ่งสิ้นชีพไปไม่นานพระองค์จึงนึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้ง5อดีตผู้ติดตามที่เคยดูแลปรนนิบัติอย่างใกล้ชิดมาตลอดยุคทรมานกายด้วยญาณอย่างรู้พระองค์มองเห็นว่านักบวชทั้ง5กำลังพักอาศัยอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันในเมืองพาราณสีมหาศาสดาจึงเริ่มออกเดินทางด้วยเท้าเปล่ามุ่งหน้าฝ่าแดดร้อนและเส้นทางที่ยากลำบากระยะทางจากต้นโพถึงเมืองพาราณสีนั้นยาวไกลถึง18โยชน์แต่ก็ไม่อาจขวางกั้นความตั้งใจได้ตลอด2ข้างทางที่ก้าวเดินผ่านมีเพียงความเงียบสงบและแสงแดดที่แผดเผาระหว่างทางพระองค์พบกับอุปกชีวกนักบวชต่างลัทธิที่เข้ามาสอบถามถึงผู้เป็นอาจารย์พระองค์ประกาศว่าตนคือผู้รู้แจ้งด้วยตนเองไม่มีศาสดาใดเหนือกว่าแต่ชีวกผู้นั้นกลับสั่นหัวและเดินจากไปเหตุการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำว่าการเปิดใจมนุษย์ที่ยึดติดในความเชื่อเดิมนั้นเป็นงานที่ท้าทายที่สุดเมื่อพระพุทธองค์เดินทางมาถึงเขตป่าอิสิปตนมฤคทายวันเหล่าปัญจวัคคีย์ก็สังเกตเห็นแต่ไกล
รอยร้าวแห่งศรัทธาในอดีตทำให้โกณฑัญญะและสหายตกลงกันว่าจะไม่ลุกขึ้นต้อนรับและจะไม่กราบไหว้ชายผู้นี้พวกเขาเชื่อฝังหัวว่ามหาบุรุษได้คลายความเพียรและหวนกลับไปใช้ชีวิตอย่างมากๆจึงตั้งใจจะจัดเพียงที่นั่งให้ตามมารยาทแต่ทว่าเมื่อพระองค์เดินเข้ามาใกล้รัศมีแห่งความบริสุทธิ์และอำนาจบารมีได้แผ่ซ่านเข้ามากระแทกจิตใจของพวกเขาความเยือกเย็นและความสง่างามที่ไร้ที่ติทำให้ข้อตกลงที่เพิ่งตั้งไว้เมื่อครู่ถูกลบหายไปจากสมองจนหมดสิ้นสัญชาตญาณความเคารพพุ่งทะยานเหนือทิฐิปัญจวัคคีย์ทั้ง5ต่างพากันลุกขึ้นยืนต้อนรับโดยไม่รู้ตัวบางคนรีบเข้าไปรับบาตรและจีวรบางคนรีบจัดเตรียมที่นั่งและบางคนรีบนำน้ำมาล้างเท้าให้อย่างนอบน้อมแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังคงใช้คำเรียกพระองค์ว่าอาวุโสซึ่งเป็นคำทักทายที่แสดงถึงความตีตนเสมอภาคพระพุทธองค์จึงเอ่ยห้ามการใช้คำนั้นและประกาศอย่างหนักแน่นว่าบัดนี้พระองค์ได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วในเย็นวันเพ็ญเดือน8หรือวันอาสาฬหบูชาพระพุทธองค์ประทับนั่งท่ามกลางเหล่านักบวชปัญจวัคคีย์พระองค์เริ่มเปล่งวาจาแสดงปฐมเทศนากันแรกแห่งประวัติศาสตร์ที่มีชื่อว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรสายลมหยุดพัดผ่านใบไม้หยุดร่วงหล่นสรรพสัตว์ทั่วทั้งป่าต่างหยุดนิ่งเพื่อเงี่ยหูรับฟังความลับแห่งจักรวาลพระองค์ชี้ให้เห็นถึงทางสุดโต่งสองสายที่นักบวชไม่ควรเดินคือการหมกมุ่นในกามารมณ์และการทรมานตนเองให้ลำบากทรงประกาศแนวทางใหม่ที่ค้นพบด้วยตัวเองนั่นคือมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางที่นำไปสู่การดับทุกข์จากนั้นพระองค์ตีแผ่อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐ4ประการที่เป็นหัวใจสำคัญของสัจธรรมระดับจักรวาลอธิบายถึงความทุกข์สาเหตุแห่งทุกข์สภาวะที่ดับทุกข์และหนทางปฏิบัติ8ประการเพื่อก้าวล่วงพ้นความทุกข์นั้นเสียงของพระองค์กังวานก้องและทรงพลังไหลซึมลึกลงไปในจิตวิญญาณของผู้ฟังดุจสายน้ำที่ฉโลมผืนดินแห้งแล้งนี่คือวินาทีที่กงล้อแห่งธรรมได้ถูกหมุนขึ้นเป็นครั้งแรกกงล้อที่จะกวาดล้างอวิชชาและไม่มีใครในโลกจะหยุดยั้งมันได้เทวดาและพรหมทั่วทุกชั้นฟ้าต่างเปล่งเสียงสาธุการดังกึกก้องแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นเพื่อรับรองความยิ่งใหญ่ของสัจธรรมทันทีที่การแสดงธรรมจบลงปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์มนุษยชาติก็ได้บังเกิดขึ้นโกณฑัญญะพราหมณ์ผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลมที่สุดในกลุ่มได้ทำลายกำแพงแห่งความไม่รู้ลงอย่างราบคาบดวงตาเห็นธรรมได้บังเกิดขึ้นแก่เขามองเห็นความจริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาจิตของเขาหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นก้าวเข้าสู่กระแสแห่งความหลุดพ้นเป็นโสดาบันบุคคลคนแรกของโลกรอยยิ้มแห่งความปิติปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพราหมณ์เฒ่าเป็นรอยยิ้มที่ปราศจากความกังวลในห้วงทุกข์ใดๆอีกต่อไปพระบรมศาสดารับรู้ได้ด้วยญาณจึงเปล่งอุทานด้วยความปีติว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอคำอุทานนี้ทำให้เขาได้รับการขนานนามใหม่ว่าอัญญาโกณฑัญญะผู้รู้แจ้งสัจธรรมเป็นพยานคนแรกโกณฑัญญะก้มกราบแทบเท้าและขออนุญาตบวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาอย่างเป็นทางการพระพุทธองค์อนุญาตการบวชด้วยคำว่าเอหิภิกขุจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมอันเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เถิดนี่คือวินาทีที่พระอริยสงฆ์รูปแรกได้ถือกำเนิดขึ้นบนโลกทำให้พระรัตนตรัยอันประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์สมบูรณ์แบบเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ความตั้งใจที่จะเก็บซ่อนสัจธรรมถูกเปลี่ยนผ่านด้วยความเมตตาอันยิ่งใหญ่ก่อเกิดเป็นการเดินทางเพื่อส่งมอบกุญแจแห่งความหลุดพ้นการหมุนกงล้อแห่งธรรมในครั้งนี้มิได้เปลี่ยนเพียงแค่ชีวิตของนักบวชทั้ง5แต่ได้สถาปนาพระรัตนตรัยขึ้นเป็นที่พึ่งพิงของโลกไปชั่วนิรันดร์คำถามคือเมื่อกลุ่มพระสงฆ์ชุดแรกเกิดขึ้นแล้วพ
พระบรมศาสดาจะทรงขยายกองทัพธรรมนี้ออกไปกว้างใหญ่เพียงใดจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณชายเศรษฐีผู้เบื่อหน่ายความหรูหราหนีออกจากบ้านกลางดึกและได้พบกับบุรุษผู้พลิกชะตาชีวิตของเขาเตรียมพบกับตอนต่อไปยศกุลบุตรและกองทัพธรรมกลุ่มแรกเมื่อประโยคที่ว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการส่งพระอรหันต์60 รูปลงสู่สมรภูมิเผยแผ่ศาสนากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อร่วมก้าวเข้าสู่ยุคสมัยแห่งการสร้างกองทัพธรรมห้ามพลาดเด็ดขาด